ก็ซื้อของมากินดีก็ได้เป็นยังไงบ้างไม่ค่ะเหมือนที่หลบภัยรุ่นเดียวกันแต่ว่าคนละสีใช่ไหมมาลุ้นนี่เดินมาแล้ว ทำอะไรกูจะทำให้เน่ไงปั้นขนมเองเลยปั้นขนมอ๋อสวยจังเนาะกูถ่ายตรงนี้ให้แบบนี้ขึ้นอยู่ตรงนี้นะว่าเลยเดี๋ยวตอบว่าน่ากินมากอยากอุ่นไหมอ่ะThis order here or ตัวนี้อร่อยอ่ะ
เขาเป็นยากินิคุเหรอ Sorry. Do you want to see the name? In case you want. ไหนดิ อีกดึกคุยแค่ตัวเราใช่ว่าありがとう。มันน่าจะอร่อยมาก กินปะปวดเข่าต่อไม่รู้ว่าแบบไปวิดีโอไหม Thank you ไม่ร้อนเหรอ
線に8時48分発札幌ข้ามไปเลยป่ะแล้วเราก็ได้นอนเลยมีคนทำสโนว์แมนทางซ้าย อ๋อสโนว์แมนผู้เดียวได้ ถ้าแบบเราต้องซื้อเลยที่เขา change ตั้งสโนว์แมนกันไหม เอาดิปั้นตรงไหนดิ ไปตรงあなたと12名様のライフワークバランスをご提案石垣島でのリラックスเขาเสิร์ฟตลอดป่ะแต่เขาพยายามแมงกินในตัวแบบ